วัสดีค่ะไลลาค่ะวันนี้เราอยู่ในนิทรรศการ Domestic ค่ะซึ่งก่อตั้งโดยดีไซน์แพนค่ะดีไซน์แพนเป็นกลุ่มของนักออกแบบผลิตภัณฑ์และของตกแต่งค่ะโดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2013 ดีไซน์แพนเป็นกลุ่มของนักออกแบบที่ต้องการจะรวมกลุ่มกันเป็นคอมมูนิตี้เพื่อที่จะผลักดันนักออกแบบไทยไปสู่ระดับสากลค่ะค่ะโดยปีนี้นะคะเราก็ได้โจทย์ Domestic ค่ะซึ่งในปีนี้เป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างทั้งการปรับตัวทั้งกระบวนการคิดทำให้เราได้แนวคิดใหม่ ๆ ซึ่งรวมถึงการผลิตโปรดักต์ค่ะโดเมสติกเราแบ่งได้เป็น 5 หมวดหมู่นะคะตามระดับที่ใหญ่ที่สุดไปจนถึงระดับที่เล็กที่สุดก็คือจากระดับประเทศไปจนถึงระดับจิตใจค่ะค่ะเดี๋ยวเดินดูงานกันได้เลยค่ะ ค่ะค่ะก็หมวดแรกนะคะจะเป็นหมวด Nation ค่ะ Nation นะคะคือการพูดถึงสิ่งของทั่วไปที่พบได้ตามทั่วไปในประเทศเลยค่ะโดยไม่จำกัดพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งค่ะแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะก็คือการพูดถึงเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อประเทศในระดับระยะยาวค่ะโดยเทรนด์ของนักออกแบบไทยปีนี้ที่เราพบส่วนใหญ่ก็คือการออกแบบเพื่อความยั่งยืนค่ะค่ะโดยงานชิ้นแรกนะคะเป็นงานของ Think Studio ค่ะ Think Studio สนใจในเรื่องของ Waste Product ค่ะทั้งเป็นวัสดุทั้งจากการเกษตรจากอุตสาหกรรมค่ะ เช่นเปลือกกระดองปูเมล็ดกาแฟกะลาค่ะโดยติงนะคะก็จะได้นำวัสดุทางเลือกใหม่มาทดลองทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะค่ะงานต่อไปนะคะเป็นของเจิม Everything ค่ะโดยดีไซเนอร์สนใจเรื่องการแสดงออกทางการเมืองค่ะเป็นคอนเซปต์ปักเองเก็บเองก็คือเราสามารถยกเก้าอี้ไปได้ทุกที่ทั่วประเทศเพราะว่ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทุกที่เลยค่ะค่ะงานต่อไปนะคะเป็นของทีมมาจินค่ะโดยเป็นความคิดเห็นทางเรื่องชายขอบค่ะมาจิ้นเป็นการรวมกลุ่มของนักออกแบบที่สนใจงานหัตถกรรมค่ะก็เลยสื่อสารสิ่งที่พบเจอเวลาไปลงพื้นที่อะค่ะผ่านวารสารค่ะเฉพาะกิจค่ะงานต่อไปในหมวดเนชั่นนะคะเป็นงานของคุณอัญญาค่ะคุณอัญญามุ่งเข้าสนใจเรื่องการลดคาร์บอนฟุตปรินท์กับฟู้ดเวสต์นะคะโดยผลิตสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยการผลิตจากเครื่อง3 มิติค่ะโดยการลดฟู้ดเวสต์เป็นทั้งการลดฟู้ดเวสต์แล้วก็ฟู้ดสไมล์นะคะโดยที่เราไม่มีบรรจุภัณฑ์ของสาหร่ายแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางไปซื้อสาหร่ายหรือว่าผักวัตถุดิบอื่นๆ ที่ไกลๆบ้านเลยค่ะค่ะส่วนงานชิ้นต่อไปเป็นสตูดิโอแวร์ค่ะแวร์นะคะเป็นสตูดิโอที่ทำเกี่ยวกับเครื่องแก้วค่ะก็เลยสนใจการทำเปลี่ยนรูปแบบของเครื่องแก้วให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้นค่ะค่ะงานต่อไปเป็นของทารินซึ่งสนใจในเรื่องของอิฐมอนอิฐบล็อกค่ะก็เลยนำอิฐมอนอิฐบล็อกนะคะในรูปแบบเดิมเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบใหม่โดยการเปลี่ยนฟังก์ชันให้สามารถเขี่ยบุหรี่ได้หรือว่าวางปากกาวางเป็นแจกันได้ค่ะที่ไม่ใช่การเอาอิฐไปสร้างบ้านเหมือนเดิมแล้วค่ะงานต่อไปเป็นงานของ Rubber Idea ค่ะซึ่งงานนี้ได้รางวัลด้วยนะคะในปี 2020 ค่ะ Rubber Idea ค่ะเป็นบริษัททำวัสดุจากยางพาราที่สนใจอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์จากยางพาราของไทยให้ไปสู่ระดับสากลค่ะโดยการนำยางพาราหรือว่านำถุงมือยางค่ะที่ไม่ผ่าน QC จากโรงงานมาแปรรูปทำใหม่เป็นกระเป๋ารักโลกค่ะโดยใช้ชื่อว่าถุงยางรักโลกค่ะต่อไปเป็นงานของดีไซน์ลีฟนะคะเป็นงานที่ชื่อว่าแผงลอยค่ะโดยดีไซเนอร์ได้ตีความว่าแผงกับลอยแยกกันค่ะคำว่าแผงนะคะดีไซเนอร์ก็มาตีความออกเป็นการแผ่การวางค่ะก็เลยได้เป็นรูปแบบของเสื่อค่ะส่วนคำว่าลอยก็คือการใส่สูญญากาศเข้าไปในเสื่อทำให้สามารถบรรจุสินค้าได้ค่ะวัตถุแล้วก็เสื่อนี้สามารถซ้อนทับได้ค่ะเพิ่มปริมาณในการจัดเก็บวัตถุค่ะงานในหมวดสุดท้ายของหมวด Nation นะคะคือผลงานของ eStudio ค่ะ eStudio นะคะเป็นสตูดิโอที่สนใจในการออกแบบสิ่งทอและก็ผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมค่ะก็เลยได้มาเป็นเบาะนั่งที่รองรับได้ถึง5 คนค่ะโดยการใช้ผ้าที่เป็นวัสดุออร์แกนิกค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูหมวดต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะต่อมาเป็นหมวด local นะคะ ได้มีตามมาช่วยแนะนำงานในหมวดนี้ค่ะ ซึ่งในหมวด local นี้เกี่ยวข้องยังไงนะคะ เป็นหมวดที่เป็นหมวดที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับวัฒนธรรม ความถนัดแล้วก็วัสดุในการในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเลยค่ะในทีมแรกที่เราจะเสนอก็คือ Work for พระโขนงค่ะคือเขาบอกกับเราว่าเขาต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างครบจบในที่เดียวที่เป็นละแวกบ้านของเขาก็คือพระโขนงนั่นเองเขาได้ให้แบบตัดเย็บกระเป๋ากับช่างจำนวน5 คนเพราะว่าเขาเข้าใจว่าความสามารถในการตีความของช่างแต่ละคนนี้มีไม่เท่ากันเขาก็เลยให้แบบให้ช่างไปตีความเองแล้วก็ทุกๆอย่างทั้งวัสดุและความสามารถของช่างอันนี้ก็คือจะครบจบในพระโขนงค่ะค่ะงานต่อไปก็เป็นงานของ Everyday Studio ค่ะค่ะ Everyday Studio นี้เขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือยางพาราใช่ไหมคะเก้าอี้อันนี้ทำมาจากยางพาราซึ่งเป็นมีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นแล้วก็หาได้ง่ายในประเทศไทยมีราคาถูกเขาต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุชิ้นนี้ก็เลยนำมาออกแบบเป็นเก้าอี้ตัวนี้แล้วเขาก็ยังคำนึงถึงการจัดเก็บแล้วก็เอามาขนส่งเป็นได้ง่ายขึ้นค่ะโอเคค่ะงานต่อไปเป็นงานของสารศาสตร์ค่ะค่ะสารศาสตร์ได้ทำพาร์ติชันออกมาเป็นจากเตยทะเลค่ะซึ่งเตยทะเลเป็นวัสดุที่หาได้ในประเทศไทยแต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักเขาก็เลยนำมาทำให้คนรู้จักโดยการออกแบบมาเป็น partition อันนี้เขาคำนึงถึงฟังก์ชันในการใช้งานคือเขามีลูกเล่นของ partition ก็คือระดับหนึ่งจะเป็นกระจกอีกระดับหนึ่งสามารถปรับมาเป็นที่เก็บของได้ด้วยมันติฟังก์ชันมากๆเลยค่ะต่อไปงานสุดท้ายนะคะเป็นผลงานของทาง Atelier to Plus ค่ะอันนี้เขาได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับกลุ่มอาชีพทอผ้าบ้านศรีดอนชัยซึ่งเขาเป็นกลุ่มอาชีพที่ทำงานหัตถกรรมเกี่ยวกับทำลายผ้าลายไทยลื้อซึ่ง Atelier to Plus เขาได้มาช่วยออกแบบให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นประยุกต์เข้ากับปัจจุบันมากขึ้นค่ะค่ะโอเคค่ะไปดูหมวดต่อไปกันเลยค่ะค่ะต่อมาเป็นหมวด Community นะคะได้ไมมินมาช่วยอธิบายงานในหมวดนี้ค่ะก็หมวดของ Community นะคะจะเป็นหมวดที่พูดเกี่ยวกับการร่วมมือกันของกลุ่มคนแล้วก็ชุมชนทั้งในด้านของการทำงานแล้วก็ในด้านของความสัมพันธ์ค่ะค่ะซึ่งตัวแรกเป็นงานของคิตาโขนค่ะคิตาโขนนะคะเป็นแบรนด์ที่ทำงานร่วมกันกับชุมชนหัตถกรรมและเขาต้องการจะแสดงให้เห็นความน่าสนใจแล้วก็สิ่งใหม่ๆของวงการหัตถกรรมมากขึ้นและต้องการรักษาวงการหัตถอุตสาหกรรมเนี่ยให้ยั่งยืนมากขึ้นด้วยค่ะตัวแรกก็คือชื่อว่า Fat Boy เขาสงสัยในเรื่องของความพอดีทั้งในเรื่องของระยะเวลาการทำงานสารแล้วก็ในเรื่องของความยากง่ายในการทำงานสารค่ะโดยที่เขาอยากจะดึงให้ช่างแล้วก็คนที่จะเป็นเจ้าของผลงานได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยการเปิดโอกาสให้เจ้าของผลงานได้ออกแบบลวดลายของตัวเองส่งต่อไปให้ช่างเพิ่มงานฝีมือแล้วก็ความเป็นตัวเองลงไปในงานค่ะก็จะออกมาเป็นตัว Fat Boy ตัวนี้นอกจากนี้นะคะความยั่งยืนของวงการหัตถกรรมที่เขาต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเป็นธรรมชาติตัวนิกมาเขาทำจากผืนผ้าใบที่เป็นผืนผ้าใบ Eco Friendly 100% ค่ะนอกจากเป็นผืนผ้าใบที่ทำจากธรรมชาติวัสดุธรรมชาติแล้วเขายังสนใจเรื่องของการย้อมสีให้เป็นสีธรรมชาติเช่นกันเขาเลยไปร่วมมือกับชุมชนผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการย้อมสีธรรมชาติโดยที่เขาอยากให้ทั้งสองฝ่ายพัฒนาไปพร้อมกันแล้วก็ใช้โน้ตฮาวของซึ่งกันและกันด้วยค่ะค่ะต่อไปเป็นผลงานของโนโมโนค่ะโนโมโนนะคะเขาจะสนใจเกี่ยวกับกลุ่มของคนที่รักสวยรักงามโดยเฉพาะกลุ่มของคลินิกเสริมความงามค่ะเขาก็เลยออกแบบเทคโนโลยีแล้วก็หน้ากากตัวนี้ไปใช้กับคลินิกเสริมความงามเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของเซรั่มแล้วก็พวกมาร์กหน้าค่ะโอเคค่ะงานต่อไปก็เป็นงานของแวนสเตอร์ค่ะแวนสเตอร์นะคะเขามองเห็นว่ากลุ่มเด็กแว้นเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความสามารถต่างจากที่คนอื่นในสังคมมองเห็นเด็กแว้นว่าเป็นยังไงคือคนอื่นอาจจะเห็นว่าหัวขบถใช่ไหมคะหัวขบถค่ะหรือว่ามีปัญหาแต่จริงๆแล้วการแสดงออกของเด็กแว้นโดยเฉพาะเรื่องของการพ่นท่อเนี่ยจะต้องใช้งานฝีมือแล้วก็ความรู้ของเฉพาะเด็กแว้น
เขาเลยแสดงความสามารถของเด็กแว้นออกมาผ่านผลงานเหล่านี้ค่ะค่ะต่อมาเป็นผลงานของทีมรายาแอนซูอารีค่ะค่ะทีมนี้นะคะเขาจะสนใจในเรื่องของการพิมพ์ลิโซกราฟปกติงานพิมพ์ลิโซกราฟเนี่ยจะอยู่บนงาน 2D เขาสนใจที่จะนำลิโซกราฟขึ้นมาอยู่บนงาน 3D ค่ะโดยที่จะสนใจไปวางในบนอ็อบเจกต์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นตัวโคมไฟที่เขาออกแบบมาสามารถเปลี่ยนลวดลายลิโซกราฟของเขาได้เลยค่ะค่ะต่อมาเป็นของทีม Fat and Cozy ค่ะค่ะ Fat and Cozy นะคะเป็นทีมที่เกิดจากแม่ค้าออนไลน์2คนที่ได้ทำงานร่วมกับร้านต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเขาเช่นร้านเลเซอร์คัตโรงพิมพ์ช่างไม้แล้วก็ช่างหุ้มบุโดยที่เขาจะแฮกความสามารถของช่างเหล่านี้แล้วก็เศษวัสดุเหลือใช้มาใช้ร่วมกันผสมกันจากหลายๆร้านค่ะค่ะค่ะต่อมาเป็นผลงานของทีม Half Co กับ Desert ค่ะค่ะ Half นะคะจะมี2คนค่ะคนแรกจะเป็นดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานเกี่ยวกับพวกไม้ปิดผิว Particle Board ปกติไม้ปิดผิวเนี่ยภาพลักษณ์จะเป็นงานที่ mass production มากไม่ค่อยมีงานดีไซน์เขาก็เลยอยากจะเพิ่มความเป็นงานดีไซน์มากขึ้นโดยการให้ช่างเนี่ยเพิ่มงานฝีมือแทรกเข้าไปในกระบวนการของ mass production ค่ะเช่นจุดปิดที่ปกติเขาจะปิดพวกหัวน็อตอะไรพวกนี้เขาจะออกแบบให้เหมือนคล้ายๆเป็นลวดลายแทนค่ะค่ะโอเคค่ะต่อมาก็เป็นของทีม XXXYYY ค่ะค่ะ XXXYYY เขามองในเรื่องของ domestic เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนเขาเลยดึงความสามารถของคนรอบตัวที่เป็นเพื่อนๆเขามาคอลแลบกันเช่นโรงงานทำเหล็กมาคอลแลบกับนักจากดอกไม้ที่เป็นเพื่อนของเขาค่ะค่ะต่อไปเป็นผลงานของคุณวิริยะค่ะค่ะคุณวิริยะนะคะเขาจะสนใจเกี่ยวกับการ experimental ค่ะเขาสังเกตเห็นว่าครามเนี่ยสามารถย้อมติดไม้ได้เขาเลยเอาไม้เนี่ยไปย้อมครามออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้แล้วเขาอยากให้งานย้อมครามเนี่ยเข้าใกล้กับชีวิตประจำวันคนมากขึ้นโดยเห็นว่าเหมาะกับตัวนี้จะเหมาะกับคนที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็สามารถ ready to use ก็คือกางออกมาใช้ได้เลยโดยที่พับเก็บได้ด้วยเป็นลักษณะนี้ค่ะโอเคค่ะต่อมาเป็นผลงานของ Puro Design ค่ะค่ะ Puro Design นะคะ Puro ได้ร่วมงานกับพวกช่างฝีมือประเภทการทอผ้ามาแล้วเขาเห็นว่ากี่ทอผ้าที่ช่างเนี่ยต่อขึ้นมาแบบง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของไม้แล้วก็เหล็กมากขนาดนั้นเขามองว่าเขาอยากจะพัฒนากี่ทอผ้าให้ได้ดีมากขึ้นเขาเลยลองทำตัวนี้ขึ้นมาโดยที่ตัวนี้สามารถถอดประกอบได้เคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็ดูคล้ายเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านได้ด้วยค่ะโอเคค่ะต่อไปก็เป็นหมวดของ Resident ค่ะ